วันนี้เอกก็จะทำปอเปี๊ยะทรัฟเฟิลชีสสิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้คือชีสสควิดรสทรัฟเฟิลสามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะ วางแผ่นปอเปี๊ยะวางแฮมลงไปและบีบชีสลงไปพับแผ่นปอเปี๊ยะทาน้ำมันมะกอกแช่ตู้เย็นเอาออกมาใส่เตาอบไร้น้ำมันแค่นี้ก็เสร็จแล้วพร้อมกินเลยค่ะง่ายสุดๆเพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะคะ